มีการคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครและสมุทรปราการนั้นกำลังจะจมน้ำในระยะเวลาอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้านะคะซึ่งเป็นผลมาจากเรื่องของภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศค่ะแล้วสงสัยไหมคะว่าโลกร้อนจะทำให้กรุงเทพจมน้ำได้อย่างไรวันนี้ Earth Alert จะพาไปหาคำตอบกันค่ะภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศไม่ได้ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นและส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชายฝั่งทั่วโลกค่ะปี 2024 ถือว่าเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์เท่าที่เคยมีการบันทึกมานะคะและเป็นปีแรกที่อุณหภูมิเฉลี่ยโลกเพิ่มสูงขึ้นเกิน 1.5 องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรมซึ่งถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่ตัวเลขถาวรเนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้อุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้นชั่วคราวแต่ว่ารายงานล่าสุดจากองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกระบุว่าในช่วงปี 2025 ถึง 2029 มีความเป็นไปได้ค่ะที่อุณหภูมิเฉลี่ยโลกอาจจะสูงขึ้น 1.2 ถึง 1.9 องศาเซลเซียสซึ่งการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยโลกส่งผลให้น้ำแข็งขั้วโลกและทานน้ำแข็งเริ่มละลายค่ะปริมาณน้ำมหาศาลไหลลงสู่มหาสมุทรโดยตรงขณะเดียวกันภาวะโลกร้อนยังทำให้อุณหภูมิน้ำในมหาสมุทรอุ่นขึ้นน้ำทะเลเกิดการขยายตัวจากความร้อนทั้งสองปัจจัยนี้ก็ล้วนแล้วแต่ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนับตั้งแต่ปี 1990 ระดับน้ำทะเลเฉลี่ยทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นแล้วประมาณ 21 ถึง 24 เซนติเมตรและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในอัตราเร่งประมาณ 3.6 มิลลิเมตรต่อปีตามรายงานของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศหรือ IPCC ระบุว่าระดับน้ำทะเลอาจเพิ่มสูงขึ้นได้ตั้งแต่ 30 ถึง 110 เซนติเมตรก็ขึ้นอยู่กับอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทั่วโลกที่เร่งปฏิกิริยาของภาวะโลกร้อนให้รุนแรงขึ้นและหากทานน้ำแข็งในขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ละลายเร็วขึ้นกว่าเดิมก็อาจทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าที่มีการคาดการไว้ค่ะปัญหาการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลนะคะก็เป็นภัยเงียบที่กำลังคุกคามพื้นที่ชายฝั่งอย่างช้าๆสำหรับพื้นที่เสี่ยงสูงก็คือบริเวณชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนค่ะสาเหตุที่ทำให้กรุงเทพมหานครและสมุทรปราการถูกจัดให้เป็นพื้นที่เสี่ยงจมน้ำภายในปี 2050 หรืออีก 25 ปีข้างหน้ามีหลายปัจจัยด้วยกันนะคะทั้งเรื่องที่ตั้งของบนพื้นที่ลุ่มต่ำใกล้สามเหลี่ยมปากแม่น้ำขนาดใหญ่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1.5 เมตรและมีการซุดตัวของแผ่นดินนะคะอัตราจะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 1-2 เซนติเมตรต่อปีซึ่งสาเหตุของการซุดตัวนั้นก็มาจากการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้เกินพิกัดเป็นระยะเวลานานรวมไปถึงการก่อสร้างตึกสูงขนาดใหญ่การถมดินบนชั้นดินเหนียวอ่อนประกอบกับระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นในอัตราเฉลี่ยปีละ 5.8 มิลลิเมตรและมีการคาดการณ์ว่าในอีก 25 ปีข้างหน้าระดับน้ำทะเลจะเพิ่มสูงขึ้น 20-30 เซนติเมตรค่ะทำให้พื้นที่กว่า96%ของกรุงเทพมหานครต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากจนอาจกลายเป็นเรื่องปกติไปในที่สุดนอกจากนี้นะคะปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งยังเป็นภัยเงียบที่คุกคามทั้งวิถีชีวิตและที่อยู่อาศัยโดยตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือที่วัดขุนสมุทรจีนจังหวัดสมุทรปราการค่ะซึ่งในอดีตนะคะเคยมีพื้นที่กว่า76 ไร่แต่ว่าปัจจุบันนั้นถูกน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งจนเหลือพื้นที่อยู่เพียงแค่5 ไร่ค่ะซึ่งในอนาคตอาจรุนแรงมากกว่านี้ถ้าหากว่าไม่มีการหาแนวทางรับมืออย่างจริงจังค่ะปัญหาระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นและการกัดเซาะชายฝั่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเท่านั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ส่งผลกระทบไปในหลายพื้นที่ทั่วโลกแล้วก็มีแนวโน้มที่ในอนาคตจะรุนแรงมากขึ้นอีกค่ะรายงานจาก Greenpeace ระบุว่าหลายเมืองในเอเชียมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกน้ำท่วมถาวรภายในปี 2030 อย่างเช่นที่อินโดนีเซียค่ะเป็นประเทศที่ประกอบไปด้วยเกาะน้อยใหญ่กว่า 18,000 เกาะและมักประสบปัญหาน้ำท่วมบ่อยครั้งโดยเฉพาะกรุงจาการ์ตาซึ่งเป็นเมืองหลวงที่ทรุดตัวเร็วที่สุดในโลกเฉลี่ยประมาณ 1-15 เซนติเมตรต่อปีเช่นเดียวกันกับกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ค่ะมีพื้นที่87%ของพื้นที่ทั้งหมดเป็นที่ลุ่มต่ำมีอัตราการทรุดตัวของแผ่นดินอยู่ที่ 1-6 เซนติเมตรต่อปีบางพื้นที่อาจมากถึง 10 เซนติเมตรต่อปี
ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผลจากการสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้จนเกินพิกัดและไม่มีมาตรการควบคุมอย่างเคร่งครัดเมื่อน้ำใต้ดินถูกสูบขึ้นมาใช้อย่างไร้ขีดจำกัดพื้นดินจะเกิดการยุบตัวลงเพราะไม่มีแรงดันน้ำที่คอยพยุงชั้นดินเอาไว้ความหนาของชั้นดินลดลงและเกิดการทรุดตัวลงในที่สุดผลกระทบจากระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นนอกจากจะคุกคามพื้นที่ชายฝั่งแล้วยังเสี่ยงต่อการถูกน้ำเค็มรุกล้ำสู่แหล่งน้ำจืดสร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศรวมถึงบีบบังคับให้ผู้คนต้องทิ้งถิ่นที่อยู่อาศัยเดิมเกิดปัญหาการพลัดถิ่นตามมาและในกรณีร้ายแรงที่สุดสำหรับประเทศที่เป็นเกาะก็อาจจมหายไปจากแผนที่โลกหนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือประเทศตูวาลูค่ะซึ่งเป็นหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกและกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศและภาวะโลกร้อนโดยพื้นที่ทั้งเกาะคาดว่าอาจจะจมหายไปภายในปี 2050 ค่ะปัญหาระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงและการกัดเซาะชายฝั่งไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะเพราะว่ากำลังเกิดขึ้นแล้วอย่างช้าๆค่ะดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือต้องหาแนวทางป้องกันเพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะรวมถึงต้องเตรียมพร้อมปรับตัวและรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงให้ทันท่วงทีด้วยค่ะ